พี่อะตีแบดแต่เด็กเพราะว่าหมาม้าพี่อะเป็นนักแบดตรงตัวโรงเรียนเดี๋ยวพี่ไปหยิบไม้ตำนานมาก่อนไม้หมาม้าตอนแรกหยิบไม้ผิดบอกว่าไม่ได้เสียงรองเท้านิชชี่เอี๊ยดอะไรเนี่ยเขาไม่มีเสียงหรือเปล่าลองถูกเลยดิ มีค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้วิ่ง ผมก็ขึ้นไปถ่ายวิ่งสักพักเป็นลมงั้นก็หอบผมกลับมาแล้วพัสดุผมเป็นอย่างเงี้ยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร์ชก็จะไปแข่งกันนะครับผมจะพาคุณไปทุกที่ตามผมมาครับทองหล่อเห็นไหมคิดถึงว่าล่ะไปอันนี้คือท่าทองหล่อนะท่าทองหล่อที่ไหนดีเยาวราชแล้วกันอย่าไปกินก๋วยจั๊บไปดูประกอบในตำนานร้อนทั้งเมืองแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเอาไปญี่ปุ่นไปเราจะมาอเมริกาแล้วกันโอ้ยเรามาช่วงคริสต์มาสเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยซานตาคลอสเฮ้ยอ้าวไฟเซอร์กูยังไม่ได้เลยปึ้มอันแน่พาทุกคนมาคอร์ดแบดเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้แข่งกับนางเอกของผมทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเก่งแบดนะให้เดา3 วิน่าจะรู้อยู่ในใจแล้วอ๋อพี่ให้ผมแข่งกับเมย์รัชนกเลยเหรอก็โหดไป แต่ว่านางเอกของผมคนนี้เนี่ยเขาคุยไม่ค่อยเก่งนะในกองไม่รู้ว่าวันนี้จะคุยกับผมเปล่าดาบที่ฟาร์มมีเดินตัดเล็บเอาหรอเจอแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าลิชชี่เด้โอ้ยดูหน่วยก้านสวัสดีค่ะคุยกับลิชชี่ก่อนเลยคือลิชชี่เนี่ยชื่อเสียงทุกคนรู้ว่าเก่งแบดคือเก่งถึงเบอร์ไหน เป็นแบบตัวเยาวชนได้แชมป์เยาวชนแห่งชาติ เดี๋ยวนะหมายถึงว่าเยาวชนแห่ง ตอน ชา เด็ก ติ ใช่หนูเลิกตีไวค่ะเลิกตั้งแต่ประมาณแบบ17-18 แล้วก็ได้แชมป์ ใช่ค่ะ ก็คือทีมชาติชุดเล็ก คุณผู้หญิงเดี่ยวหญิงเดี่ยวแข่งรายการเดี่ยวห ต รือ อนนั้นหนู คู่ แข่งคู่ค่ะตีคู่ อ๋อคือลิชชี่ถนัดผสม ไม่แต่จริงๆ ตอนเด็กๆ เป็นมือเดี่ยวตลอด แต่ว่าแมตช์นั้นตีคู่ เป็นแชมป์แล้วเดี่ยวก็มีเล่น เดี่ยวได้แชมป์ ACG ภาคเหนือก็แชมป์เยอะเหมือนกัน ปกติก็คือถนัดเดี่ยว แล้วก็คู่หญิงหรือคู่ผสม ผู้หญิงค่ะ แต่จริงๆ ก็ตีได้หมด มันต่างกันไหม เดี่ยววิธีตีกับแบบวิธีวิ่งก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเดี่ยวใช่ไหมคะเราก็จะแบบ มันมีความแบบก้าวยาวกว่าตีวิธีการตีแบบวางเกมก็ไม่เหมือนกันเพราะว่ามัน1-1ก็จะแบบเซฟลึกตัดหน้าแต่ถ้าตีคู่มันจะเน้นด่าตีเร็วๆซอยสไลด์มี2 คนอะไรเงี้ยถ้าเดี๋ยวเราจะงัดอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าคู่มันต้องแบบเอาลูกลงตลอดเวลา เมื่อกี้แอบถามนะเขาจับไม้ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อปีก่อนนะ ใช่ก่อนโควิด ผมยังจับแบบเมื่อประมาณแบบ6-7 เดือนก่อนเองจับไปเก็บของบ้านมันรกตรงดีแต่ว่าจริงๆคือแบดทำให้ลิชชี่เข้าวงการมาได้ถูกไหม ใช่พี่เอไปเจอตอนหนูซ้อมแบดอยู่ค่ะพี่เอตอนนั้นแบบเหมือนน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพเขาก็เลยหนีน้ำท่วมไปแล้วหนูก็ซ้อมแบดแล้วเขาชอบตีแบดเขาก็เลยมาหาสนามตีก็เลยมาเจอหนูซ้อมอยู่ ที่เชียงใหม่ ใช่ค่ะ คนมันจะเกิดมันเป็นนักแสดงอะนะแบบดวงแบบสุภชัยไปเจอเคยเจอพี่เอเหมือนกันร้านเหล้า พูดอย่างเงี้ยเล่าทุกเทปเลยแต่ขอบอกว่าเทปแรกเนี่ยแข่งกับพี่อเล็กไปแล้วนะเป็นบาสเกตบอลแต่ว่าไม่ถนัดชนะไปแล้ว ที่ชนะทุกเกมเลย อุ้ยโอ้ยเหนื่อยเมื่อกี้นี่สูสีนะมันขับเคี่ยวประมาณนึงแต่หลายคนได้ดูแล้วแหละเดี๋ยวไปดูฟองกันในนั้นเอาเองแต่ว่าแบดเนี่ยจะบอกว่าอยู่กับแบดมามากกว่าถนัดกว่าคือพี่ตีแบดแต่เด็กเพราะว่าหมาม้าพี่เป็นนักแบดเป็นตัวโรงเรียนเดี๋ยวพี่ไปหยิบไม้ตำนานมาก่อนคือวันนี้เนี่ยพี่เล่นของขลังคือพี่เอาไม้ของหมาม้าพี่มาด้วยอันนี้คือประมาณ40 ปีแล้วนะเป็นไม้แบบยังมีข้อต่อคือเทคโนโลยีใหม่ใช่ไหม ใช่ค่ะ คือมันดีไม่ดี มันจะหนักมันจะทำให้ตรงนี้หนักนี่ก็มีข้อต่อมันหนักกว่าจริงด้วยนะแต่ว่าหมาม้าจะอวยพรเหมือนเทปแรกของเราหมาม้าทำให้พี่ชูดเข้าวันนี้พี่ก็จะเอาไม้หมาม้ามาชนะลิชชี่มาม่าเก่งจังเลยค่ะพี่ เอาแล้วถ้าพี่แพ้ไม่เป็นไรหมาม้าเขาก็คงปลื้มอยู่ได้มาตีกันนักแบดปกติแข่งเดี่ยวก็คือ2 ใน 3 เซตถูกป่ะใช่ค่ะเซตละกี่ลูก21ค่ะไม่เยอะกว่าที่คิดว่ะเล็กอเล็กอ่ะอเล็ก11เขาไหวปะล่ะเต็มแมตช์ไม่ไหวลิชชี่ไม่ไหวหรออเล็กก็พอแล้วยืนนานมันเมื่อย
เป็นนักแบดอะไรยืนนานแล้วเมื่อยวะคือตอนนี้ลิชี่ขี้เกียจยืนประเด็นคือไม่ได้เหนื่อย การแข่งขันในวันนี้เราจะใช้กติกาแบดมินตันเซตเล็ก นั่นก็คือใน1เซตใครได้11แต้มก่อนชนะ แข่งกันทั้งหมด3เซตผู้ที่ชนะ2ใน3ก็จะชนะการแข่งขันในวันนี้ไปครับ ยังวิธีการอีกรอบนะครับ 11 แต้ม 2 ใน 3 เซต มองไปที่ 3 เซต น่าจะแบบสูสีประมาณหนึ่งขับเคี่ยวลิชี่พร้อมไหมเออ Start เมื่อกี้ตกใจเมื่อกี้เป็นการหลอกหน้าไม้ผมจะเสิร์ฟไกลไงแต่ผมยิงแล้วฟิปหยอดนี่เทคนิคไม่ใช้ก็ได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลงมาพี่ปีลงมา โอ้โหยังถามอยู่เหรอ ไม่ฝังนี่เลยรับเลยดิออกอะไร เท่าไหร่นะ ลูกเซ็ตพอยแล้ว เสร็จแล้วพี่ทางหน่อย11 11.5ถือว่าสูสีค่ะ เอาจริงยัง จริงสูสีแล้ว ดูสภาพ ต่อเลยเหนื่อยยังเริ่มเหนื่อยยัง Start ใกล้ๆมันแย่กันเลย เก็บตุ๊กแตกตายเดี๋ยวให้ทีมขอเช็ดพื้นแป๊บนึง ขอเวลานอกครับ ใช่เพราะว่าตอนแข่งมันต้องเช็ดใช่ป่ะที่กรรมการเฮ้ย
การ์ตูนตีแบดเหรอเมื่อกี้เป็นท่าเหรอ พี่เตะบอล มีท่าไม้ตายด้วย เอ้ยออกปะกินน้ำ ก็ขอบ ผมพยายามทำทุกลูกแล้วไม่ต้องกลับไปที่ผมเลยโทษนะพี่มันหนัก ผมไม่ร้อนขอเวลานอกอีกรอบเฮ้ย ไม้ออกมาตอนแรกไม้ผิดมีเท่าไหร่นะ1,000เฮ้ย แค่เปลี่ยนไม้ ไล่ทันอยู่นะ ทันอยู่ มึงชอบแถมไปก้าวมึงออกมาตีเสร็จ พักอ่ะ พักเสร็จเลย แป๊บเดียวเท่าไหร่ล่ะลิชี่อีกเท่าไหร่4 ลูกจบใช่ป่ะมาโอ้ย เลย หนักกว่าบาสอีกบอกเลยของ EP นะ พอแล้ว พอแล้ว ไม่ทำต่อ ไม่ทันไรออกมา เกมแล้วอ่ะ ยาก10ดิ 11 ไปลูกหนึ่งมาลูกโดนอุ้ยพี่ ว่าแล้วลูกถอยแล้วมีว่าวตลอด เกมติดใจอะไรไหมแข่งดอกสู้ไม่ได้ ไม่ยอมเลยอ่ะ ไม่ทาง ไม่วิ่งแล้ววิ่งน้อยซ้ ไม่ไหวจริงพี่ชื่อผมให้ดิชี้พักก่อนดีกว่า ไม่ใช่ปาก เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์เดี๋ยว เดี๋ยวน้องหอบ ใช่ให้น้องพักก่อนแต่พี่ไปถ่ายดิชี้ได้แล้วเร็วๆอ่ะแข่งจบไปแล้วก็คือสรุปสกอร์อีกรอบเคสแรก หนู ตรงมือ ช ทำ นะ ไมตรงมือทำไม 11-5 11-3 ค่ะ ก็ได้โทษ2 เซต 8 แต้ม ผิดคาด พี่ขาด มีถึงลิชชี่ผิดคาดไหม คิดว่าพี่น่าจะตีได้ประมาณนี้อยู่แล้ว ไม่เพราะว่าพี่ไม่เคยซ้อม ใช่ แต่ว่าถือว่าตีเก่งแล้วอะค่ะ เพราะว่าไม่เคยซ้อม โอเค พี่ปิ๊งบอกว่าไม่ได้เสียงรองเท้าลิชชี่เอี๊ยะอะไรเนี่ยเขาไม่มีเสียงหรือว่าลองถูกเลยดิ มีค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้วิ่ง
นี่คือคลายเชือกไว้อยู่แล้วหรือว่าเมื่อกี้ เพิ่งคลายเมื่อกี้ อ๋อนึกว่าต่อให้เราถึงขั้นคลายเชื ใช่ อก ตอนแรกหนูคิดว่าจะได้วิ่งหนูเลยมัน แต่ไม่ได้วิ่งเลย ไม่ได้วิ่ง เอาพี่เจ็บกว่าเดิมอีกมันเริ่มไปกันใหญ่เลยอ่ะตีกับพี่อย่างเงี้ยเคยตีกับก๊อตใช่ไหม ค่ะก็เคยเรียนมาก่อนค่ะ ก๊อตเล่นได้มาแล้ว เรียนตอนเด็กๆ เขาจะตีได้วิ่งได้นิดนึงเพราะว่าเขาเคยเรียน เขาแพ้ แต่ว่า ชื่อ เขา อะไร แพ้เยอะกว่า พี่ได้แต้มสูงกว่า ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหนูตีเสียน้อยกว่า ตอนนี้ตีเสียเยอะกว่า แต่มันไม่ได้เพราะว่าพี่ขวดตบลงอะไรเงี้ยหรอ ถ้าแต้มที่พี่ได้คือต้องแบบที่ไม่ใช่หนูตีออกเอง อืม อืม ไม่มีว่ะคือจริงๆอ่ะลูกตบพี่อ่ะในวงแบบพี่อะนะลูกเพชรฆาตแล้วนะโดนก็โอเค อย่างน้อยพี่ฝีมือดีกับก๊อตพี่ก็โอเคเนี่ยพูดไปเถอะนะรายการพี่ก็ไม่ซอยเลยคุยเรื่องทั่วไปในความเป็นอยู่เลชี่ก็คือเข้าวงการก็คือย้ายมาจาก เชียงใหม่ เชียงใหม่มาเลยมากี่ปีแล้ว 9 ปีอะค่ะ ก็คือปรับตัวได้แล้วแล้วช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำเบื่อไหมหรือว่าเป็นคนติดบ้าน จริงๆ ชอบอยู่บ้านอย่างเดียวอยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องแบบออกไปออกกำลังกายเลยได้ แต่ตอนนี้ออกไม่ได้เลยก็เลยเบื่อ ก็คือเบื่อโดยรวมๆเบื่อ เบื่อแต่ว่าก็ดีค่ะก็อยู่ได้ชอบแบบว่า สรุปคือชอบทำงานหรือว่าชอบหยุดมากกว่า ถ้าไม่ต้องหาตังค์ก็ชอบอยู่บ้านเฉย เนี่ยลิชี่เป็นคนอย่างนี้จริงๆคือมันแบบตรงๆอ่ะแล้วก่อนมีแฟนมีมันต่างกันเยอะ จริงๆก็แทบไม่ต่างเลยเพราะว่าก่อนหน้าที่แบบเหมือนเขาจะเรียกว่าเป็นแฟนนะคะเขาก็เป็นเพื่อนเราแบบนี้แบบคุยปรึกษาได้มาตลอดอยู่แล้วแบบพักนึงแต่แค่เมื่อก่อนเราจะไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นผู้ชายที่แบบจะคุย แต่ตอนนี้เหมือนเราก็แบบถ้าต่างก็คือมีเพื่อนเป็นผู้ชายที่คุย แต่เมื่อก่อนจะไม่คุย เดี๋ยวนะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเอาไว้บอร์ดมาเลยเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันหลายรอบเดี๋ยวพี่จะตั้งใจฟังแป๊บนึงเมื่อกี้พี่หลุดไปเลยเอาใหม่นะก่อนมีแฟนอะไรนะ ส่วนใหญ่แบบคนที่หนูคบด้วยแล้วก็แบบจะมารับไปกินข้าวหรือทำอะไรจะมีแต่แบบพี่ผู้หญิงเป็นแบบพี่สาว โอเค แต่ตอนนี้ก็มีก๊อตที่เป็นเด็กผู้ชาย ก็มีก่อนเพิ่มเข้ามาในวง ใช่ จ ใช่ รอันนี้คือความต่างใช่ไหมคือที่จริงตั้งแต่ก่อนร่วมงานเนี่ยคือเราก็เห็นดูงานลิชชี่มาประมาณนึงแล้วก็รู้บุคลิกมาประมาณนึงว่าลิชชี่น้องเป็นคนแบบขี้อายพูดไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเจอจริง ๆ แล้วเขาพูดเก่งนะคือเขาจะมีแบบคุยได้เรื่อยๆในมุมของเขาแล้วแบบตลกด้วยลิชชี่อ่ะก่อนเจอพี่อ่ะมองพี่เป็นไงบ้างหล่อไหม ว่าจริงๆก่อนเจอพี่หนูก็ไม่ค่อยได้มองอะไรเลยค่ะแบบ ไม่เราไม่อยากรู้หรอว่าแบบเรากำลังจะร่วมงานกับใคร ถ้าทำงานหนูจะแบบสมมติว่าเขาเลือกเราได้บทนี้ก็แบบโอ้ดีใจแล้วก็ไปทำการบ้านบทตัวเอง แต่ว่า อ๋อ พอเจอตอนพี่เวิร์กช็อปครั้งแรกอะไรพี่ดูแบบโอ้แบบพี่ดูตั้งใจทำงานมาก แล้วก็พูดเยอะมาก พูดเยอะเรื่องงานอ๋อประทับใจนี่ก็ประทับใจปะ อืม เอามาถามถึงละครบ้างดีกว่า คือเรื่องพระจันทร์แดงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบบนดอยบุกป่าฝ่าดงเกี่ยวกับเสือเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีบู๊มีโรแมนติกอะไรด้วย ซึ่งแบบโลเคชั่นที่ถ่ายมันก็จะแบบขึ้นเขาลงห้วยเยอะมากลิชชี่เคยทำงานอย่างนี้มาก่อนไหมหรือว่าเราชินอยู่แล้วเพราะเราอยู่แบบอยู่ที่ จ เชียง ริงๆหนู ให อ ม่ ยู่เชียงใหม่ก็ไม่ได้อยู่บนดอยขนาดนั้น เป็นคนขี้เมารถแต่ว่า ทำไมคือเราชอบกินเหล้าไปหรือหรอ แบบว่าเหมือนตอนเด็กเมาแบบเวลาขับไปไกลๆหน่อยแล้วก็จะอ้วก จริงจังอ๋อก็คือเมารถแล้วอ้วก ใช่แล้วพ่อก็จะให้หลับตลอดเวลา แล้วพอกลับมาละครเรื่องเนี้ย พ รู้ อ สึก มา ว่า มันจะมีที่หนึ่งที่แบบนั่งรถจากกรุงเทพไปก็ 5-6 ชั่วโมง ที่นึกออก แล้วก็ต้องขึ้นดอยไปอีกแบบขึ้นไปสูง อ๋อที่พี่จะเป็นลมใช่ปะ ๆ ใช่ค่ะ ใช่ พี่เดินมาบอกว่าอย่าผมแข็งเลย ผมปีนมากผมบอมอยู่ เราไม่รู้เรื่องแล้ว หนูยังไม่ได้ถ่ายคนพี่ก็บอกว่าเนี่ยรอนี่นะ เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูพี่ก็แบบว่าไปก่อนเลยค่ะ ไปวิ่งแล้วก็จะหนึ่งคนก็วิ่งกลับมาหน้าตื่นมาบอกว่ามาร์ทเป็นลมอะ อยู่ในเหตุการณ์คือมันแย่มากคือเราขึ้นดอยไปแล้วแบบมันวันท้ายๆแล้วคือทีมงานก็ล้านักแสดงก็ล้าแต่ว่าแบบเราก็อยากให้กำลังใจลิชชี่รอพี่เดี๋ยวพี่ถ่ายแป๊บเดียวเดี๋ยวลุยให้อะไรประมาณนั้นอ่ะผมก็ขึ้นไปถ่ายวิ่งสักพักเป็นลมทีมงานก็ออกผมกลับมาแล้วพัสดุผมเป็นอย่างเงี้ยระดมเลยลิชชี่มาถามว่าเป็นไรไหมคะแล้วมีเรื่องสุดท้ายที่พี่แบบคาใจมานานเลยคือเคยมีคนทักลิชชี่เพราะว่าเป็นคนสลักยาว ไม่มีใครว่าสันหลังยาวแต่ว่าหนูแบบเป็นคนตัวยาวเฉยๆ นั่นแหละมันก็คือกระดูกสันหลังไงลิชชี่คือพี่รู้สึกว่าลิชชี่อ่ะ หนูตั้งแต่เรื่องแรกแล้วค่ะหนูเล่นกับพี่ณเดชน์ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็นั่งอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่เป็นแบบเก้าอี้ไม้ แบบเนี้ยระดับเดียวกัน แล้วแบบหนูอะต้องเอาหัวโซบพี่เขาใช่ไหมคะ แล้วไงต่อ แล้วหัวหนูมันสูงกว่าพี่เขาเป็นยังไงคะตัวแบบนั่งเท่าพี่เลย แล้วหนูก็คอหักเลยเขาก็เลยเอาเบาะมาให้พี่ณเดชน์นั่ง1 อันแล้วก็ไม่พอแล้วก็ต้องนั่งขึ้นอีกนั่งขึ้นไปสูง อย่างนี้เหรอ ไม่งั้นหนูจะแบบอย่างเงี้ย
กูรอดแล้วคือเวลาเข้าซีนกับลิชชี่อ่ะแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเห็นไหมดูดินี่คือนั่งสุดๆคือแบบยืนสมมติลองยืนพอกันไหมแต่พอนั่งดูดิเนี่ยยืดสุดแล้วนะเรายืดลองยืนนะสมมติว่าพี่นั่งปกติดูดินี่คือปัญหาจริงพี่โตโน่เขาเป็นไหม พี่โตโน่ใช่พี่โตโน่ตัวยาวเหมือนกันค่ะ ม แต่พี่โตโน่แบบถ้ายืนนะคะมีปัญหานิดหน่อย ตัวเท่ากันแล้วมันจะมีที่พี่เขาต้องอุ้มหนู อ๋อ ถ้าหนูก็เลยรู้สึกผิดนิดหน่อยว่าแบบจริงๆเราตัวเท่ากันหนูก็ควรอุ้มพี่เขาได้หนูก็ควรอุ้มพี่เขาได้ คนได้เลยว่ะโอ้โหไปหมดเลยทั้งกูทั้งโตโน่ทั้งนั้นเดชน์อ่ะโอเคเฮ้ยเอาเหรอพี่อเล็กมีคำต้น พี่อเล็กทำอะไรคะ พี่อเล็กต้องวิดพื้นประมาณแบบ36 ที ไม่ได้เพราะว่าถ้าวิดพื้นแบบพี่ก็เหมือนได้เวิร์กเอาท์มันไม่ถือว่าทำโทษ เป็นคนแบบตะกะเยี่ยมอะยังไงต่อ พี่เจนนี่ให้ทำอะไรนะคะ ลิชี่อยากทำป่ะลิชี่ไม่อยากทำไม่เป็นไร พี่เจนนี่ให้ท แพ้กี่แต้มวิ่งรอบสนามแล้วเท่าแต้ม เฮ้ยแพ้เยอะนะได้ำ9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 แต่ว่า 14 14 รอบ22 ลบ 8 นี่หนูนับจาก 8 แล้วค่ะ อ๋อ 8แล้วก็9 10 11 12 13เดี๋ยวเดี๋ยว19 20 21 22 22พี่ต้องวิ่ง22 รอบ 14 รอบ แต่จะให้พี่วิ่ง14 รอบ พี่ก็คิดตามตั้งนานโอเคพี่ต้องวิ่งทั้งหมด14 รอบ ใช่ค่ะ โอเคมา พี่จะวิ่งหมดนี่เลยใช่ไหม เฮ้ยพี่นึกว่ารอบนี้ รอบนี้เดี๋ยวเวียนหัวมันเล็ก 2 สนามแล้ว2 สนามโอเค โอเค ได้ พี่จะวิ่งเร็วไหม ลิชี่จะวิ่งกับพี่เหรอ เปล่าค่ะหนูแบบเดี๋ยวมันนาน ลิชี่รีบกลับทำโทษยังจะรีบกลับเลยให้ฝากผลงานก่อนสุดท้าย ก็คือมีพระจันทร์แดงที่เราเล่นด้วยกันนะครับ ก็จะออนแอร์ทางช่องวัน31แล้วก็มีละครอีกไหม อีกเรื่องหนึงกับพี่ใบเฟิร์น ชื่ ซี อ เน รื่องว่า หาซาลีค่ะ ทางช่อง วันเหมือนกัน วันเหมือนกัน แล้วก็ แล้วก็ไม่มีแล้วค่ะ เยอะแล้วอันนี้งานเราเยอะแล้วเราติดตามผลงานลิชชี่กันวันนี้สนุกมาก แต่ว่าเดี๋ยวผมไปทำโทษก่อน แพ้เป็นพระชนะเป็นลิชชี่ค่ะ ใครครับวิ่งใช่ไหมใครก็ได้ พี่ต้องวิ่งเร็วอีกเหรอเร็วกว่านี้7แล้วค่ะพี่อีก7 รอบอีก7 รอบอีก1 รอบค่ะพี่จะปิดให้ดูหน่อยได้ไหมพี่จะปิดแบบเบี่ยงแขนเร็วๆพี่เริ่มเบี่ยงแขนเร็วๆเบี่ยงแขนเร็วๆเบี่ยงแขนเร็วอีกเก่งมากค่ะพี่ ลิชชี่รีบกลับบ้านแล้ววิ่งเร็วๆไปเลยนะสนุกไหมครับแพ้เป็นพาชนะเป็นมาร์ชก็ไปดู EP แรกนะครับที่เจอพี่อเล็กได้ตรงนี้รวมไปถึงรายการอื่นๆของช่องมีนาคมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องเราด้วยไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วนะ